น้ำตกแม่สาชั้นที่6ชั้นที่6แล้วครับ10 ชั้นขึ้นไม่ไหวแล้วเอาแค่นี้พอชั้นที่6พอละตอนนี้ก็เย็นสบายสบายเลยตรงนี้อ้าวโอ้อยากตายอยากตายว้าวโอ้ดีเลยดีเลยชมบรรยากาศดีๆน้ำตกแม่สาจังหวัดเชียงใหม่ชั้นที่6ครับผมทริปวันที่4ของการมาเที่ยวเชียงใหม่ของพี่นายเนาะขอบคุณมากมาแล้วไม่เสียหลายคุ้มแสนคุ้มมาเที่ยวเมืองเชียงใหม่เราเชียงใหม่เรา